ผมมารายการครั้งแรกนี่คือผัวนี่คือเมียใช่ไหมครับ ใช่ค่ะคือเชฟเก่าเนี่ยเขาเต้นมันมากภรรยาเราเอวจะพริ้วได้ขนาดเขาเปล่าพิวไม่พิวก็น่าจะเป็นแชมป์ใหม่ในวันนี้ครับน้อยใจตัวเองเหลืออันตกเป็นทาสความรักมันหนักสมองต้องลุมรักเพราะคุณน้ำตาน้องชอบลีลาท่าทางที่แบบว่าพอเต้นแล้วมันก็จะเด้งเด้งเด้งอะไรเงี้ยแล้วพี่เบิ้ลแบบมอง ได้ยังไงนะคะดูไม่ทันเด้งแบบเนี้ยค่ะเด้งแบบคือพี่ก็แอบกินกับน้องมานานแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้มันมาถึงแล้วแต่งงานกับพี่นะครับ